ปีคริสตศักราช 680 ณ ผืนทรายอันร้อนระอุที่ชื่อว่าการบาลาชายคนหนึ่งยืนเผชิญหน้ากับกองทัพนับหมื่นเพียงลำพังในมือเขาไม่มีสมบัติไม่มีแผนที่ขุมทรัพย์มีเพียงดาบแห่งความศรัทธาและความจริงที่แบกไว้บนบ่าแต่ก่อนที่เราจะไปถึงวินาทีสุดท้ายนั้นย้อนกลับไปในตอนที่แล้วเราได้เห็นรหัสลับของการสูญเสียและการก้าวขึ้นสู่อำนาจที่สั่นคลอนรากฐานอาณาจักรไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูผมแนะนำว่าต้องย้อนกลับไปชมเพราะนั่นคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมหลานชายของศาสดาถึงถูกบีบให้ต้องเลือกเส้นทางสายนี้เส้นทางที่ไม่มีวันได้หันหลังกลับและหากคุณมองหาพิกัดนี้บนแผนที่โลกในปัจจุบันกาบาลาตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศอิรักห่างจากกรุงแบกแดดลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ100กิโลเมตรจากทะเลทรายที่นองเลือดในวันนั้นปัจจุบันได้กลายเป็นมหานครแห่งศรัทธาที่มีมหาเจดีย์โดมทองคำตั้งตระหง่านดึงดูดผู้คนนับล้านจากทั่วโลกให้มันหลั่งน้ำตาและรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ในทุกๆปีทำไมเลือดที่หลั่งฉโลมผืนทรายเมื่อ 1,300 กว่าปีก่อนถึงยังคงร้อนแรงและไม่เคยจางหายไปจากใจผู้คนวันนี้จัสนอจะพาคุณเจาะลึกสิ่งที่เรียกว่า The Blood of Karbala เลือดที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลเตรียมใจให้พร้อมแล้วไปหาคำตอบพร้อมกันครับเพื่อจะเข้าใจกราบบาลาเราต้องย้อนเข็มนาฬิกากลับไปหลังยุคท่านศาสดามูฮัมหมัดในช่วงที่โลกอิสลามกำลังขยายตัวอย่างมหาศาลตำแหน่งผู้นำหรือกาลิบกลายเป็นประเด็นร้อนแรงจนกระทั่งมาถึงยุคของมูอาวิยะห์ผู้สถาปนาราชวงศ์อุมัยยะห์ขึ้นที่กรุงดามัสกัสประเทศซีเรียในปัจจุบันก่อนที่มูอาวิยะห์จะสิ้นใจเขาได้กระทำการที่ผิดธรรมเนียมปฏิบัติในยุคนั้นนั่นคือการสถาปนาบุตรชายของตัวเองที่ชื่อยาซีดขึ้นเป็นรัชทายาทยาซีดคือใครในหน้าประวัติศาสตร์ยาซีดถูกบันทึกว่าเป็นชายหนุ่มที่เติบโตมาในความหรูหราสนใจในความรื่นเริงและถูกคอรหาว่าใช้ชีวิตผิดหลักการศาสนาอย่างรุนแรงการขึ้นสู่อำนาจของเขาไม่ใช่เพราะความดีงามแต่คือการสืบทอดอำนาจผ่านสายเลือดและกำลังทหารในมือการขึ้นสู่บัลลังก์ของเขาจึงเต็มไปด้วยข้อกังขาจากผู้ศรัทธาทั่วทุกสารทิศในขณะที่ขั้วอำนาจในดามัสกัสกำลังถูกฉาบไปด้วยลาภยศและอำนาจทางการเมืองสายตาของคนทั้งโลกอิสลามในเวลานั้นกลับไม่ได้จับจ้องไปที่บัลลังก์ทองคำแต่กลับมองไปที่ชายคนหนึ่งในเมืองมะดีนะห์นั่นคือท่านฮูเซนผู้ที่คนเคารพรักที่สุดทำไมท่านฮูเซนจึงเป็นผู้ที่คนเคารพรักที่สุดคำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับเพราะท่านไม่ใช่แค่ลูกหลานชนชั้นสูงแต่ท่านคือหลานรักเพียงไม่กี่คนของท่านศาสดามูฮัมหมัดท่านเป็นบุตรชายของท่านอาลีและท่านหญิงฟาติมะผู้คนยังจำภาพที่ท่านศาสดาเคยให้ท่านฮูเซนตัวน้อยขี่หลังขณะกำลังละหมาดหรือถ้อยคำที่กึกก้องว่าฮูเซนมาจากฉันและฉันมาจากฮูเซนตัวตนของท่านจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมถะความเที่ยงธรรมและเป็นศูนย์รวมจิตใจที่ยังมีลมหายใจของยุคทองแห่งอิสลามความขัดแย้งครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งแต่มันคือการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ครองอำนาจโดยธรรมเนียมการทหารอย่างยาซีดกับรัชทายาททางจิตวิญญาณอย่างท่านฮูเซนเมื่อยาซีดต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จในกำมือวิธีเดียวที่จะสร้างความชอบธรรมให้บัลลังก์ที่ดามัสกัสได้คือการบีบให้ท่านฮูเซนประกาศยอมรับหรือให้สัตยาบันต่อเขายาซีดรู้ดีว่าหากฮูเซนยอมก้มหัวให้ทุกเสียงคัดค้านทั่วอาณาจักรจึงเงียบลงทันทีแต่สำหรับฮูเซนการยอมจำนนต่อยาซีดไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองแต่มันคือการยอมรับว่าความอธรรมสามารถปกครองความถูกต้องได้ท่านมองเห็นความช่อฉนมองเห็นหลักการที่แท้จริงกำลังถูกบิดเบือนเพื่อรับใช้อำนาจท่านจึงกล่าวคำที่เป็นประดุจสายฟ้าฟาดกึกก้องไปทั่วประวัติศาสตร์ว่าคนอย่างข้าจะไม่มีวันก้มหัวให้คนอย่างเขาคำพูดนี้ไม่ได้สั่นคลอนแค่บัลลังก์ของยาซีดแต่มันสั่นคลอนหัวใจคนทั้งภูมิภาคเมื่อท่านฮูเซนประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนอีกครั้งว่าคนอย่างข้าจะไม่มีวันก้มหัวให้คนอย่างยาซีดคำประกาศนี้เองคือรอยแยกที่ไม่มีวันบรรจบและการปฏิเสธที่จะก้มหัวให้ความอธรรมในวันนั้นคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่ความตายอย่างมีเกียรติณทะเลทรายกราบาลา ล
หลังจากประกาศจุดยืนที่สั่นคลอนบัลลังก์ดามัสกัสท่านฮูเซนตัดสินใจเดินทางออกจากเมกกามุ่งหน้าสู่เมืองกูฟะในอิรักปัจจุบันตามคำเรียกร้องและจดหมายเชิญนับพันฉบับจากประชาชนที่ต้องการผู้นำที่เที่ยงธรรมมาปลดแอกพวกเขาจากความกดขี่ท่านออกเดินทางโดยไม่มีเจตนาทำสงครามเพราะในขบวนนั้นมีทั้งสตรีเด็กและผู้สูงอายุรวมกันเป็นเพียงคาราวานเล็กๆเพียงไม่กี่สิบชีวิตทว่าในมุมมองของดามัสกัสยาซีดกลับมองว่านี่คือการท้าทายอำนาจรัฐครั้งใหญ่เขาจึงประกาศข้อหากบฏผู้สร้างความแตกแยกที่เรียกว่าฟิตนาเพื่อสร้างความชอบธรรมในการใช้กำลังและสั่งระดมพลนับหมื่นภายใต้การนำของแม่ทัพอุมัดอิบนุสะอัดเป้าหมายไม่ใช่แค่การจับกลุ่มแต่คือการใช้กำลังที่เหนือกว่าอย่างมหาศาลเพื่อบดขยี้ขวัญกำลังใจและบังคับให้สยบยอมอย่างเบ็ดเสร็จระหว่างทางข่าวร้ายกลับมาถึงราวกับพายุสรายเมื่อผู้สนับสนุนในกูฟะถูกสังหารและกองทัพเรือนหมื่นได้เข้าโอบล้อมคาราวานเล็กๆของท่านฮูเซนไว้ทุกทิศทางบีบให้พวกเขาต้องเข้าไปในพื้นที่แห้งแล้งที่ถูกเรียกว่ากัดบาลาชื่อที่ในเวลาต่อมาประวัติศาสตร์จะจารึกว่าหมายถึงความทุกข์ระทมและบททดสอบกัดบาลากลายเป็นสมรภูมิที่ห่างชั้นกันอย่างเหลือเชื่อกองคาราวานของท่านฮูเซนมีผู้ชายที่พร้อมรบเพียง72คนใช่ครับฟังไม่ผิดครับ72คนเท่านั้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองทัพนับหมื่นที่ล้อมอยู่รอบตัวความห่างชั้นของกำลังพลในวันนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของสงครามแต่มันคือการปิดล้อมเพื่อหวังจะบดขยี้จิตวิญญาณและเพื่อบีบให้ท่านฮูเซนยอมรับความชอบธรรมของยาซีดยุทธวิธีที่โหดร้ายที่สุดจึงถูกนำมาใช้นั่นคือการปิดล้อมการเข้าถึงน้ำกองทัพยาซีดเข้าขวางทางสู่แม่น้ำยูเฟรติสห้ามไม่ให้เข้าถึงแม่น้ำเพียงหนึ่งเดียวในบริเวณนั้นท่ามกลางแดดที่แผดเผาจนทรายแทบลุกเป็นไฟทะเลทรายที่ไม่มีน้ำไม่ต่างจากหลุมศพที่ผู้คนยังมีลมหายใจยาซีดหวังจะใช้ความหิวกระหายบีบให้ท่านฮูเซนยอมก้มหัวให้เพื่อแลกกับหยดน้ำเสียงร้องไห้ระงมของเด็กๆที่กระหายน้ำอย่างรุนแรงคืออาวุธที่ไร้เมตตาที่สุดที่กองทัพยาซีดใช้บีบคั้นหัวใจท่านฮูเซนหวังจะให้ท่านยอมสยบเพื่อแลกกับหยดน้ำเพียงไม่กี่หยดเสียงเหล่านั้นคือหนึ่งในรอยแผลที่ลึกที่สุดของเหตุการณ์กัดบาลาแต่น่าอัศจรรย์ใจครับที่ความทุกข์ทรมานเหล่านั้นกลับยิ่งทำให้ความแน่วแน่ของฮูเซนมั่นคงดุจภูผาท่านยืนหยัดมองดูความเจ็บปวดนั้นด้วยหัวใจที่ยืนยันว่าการตายอย่างมีเกียรติย่อมดีกว่าการมีชีวิตอยู่ที่ต้องยอมรับอธรรมและนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่จะเปลี่ยนโลกอิสลามไปตลอดกาลและแล้ววันแห่งการตัดสินก็มาถึงวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมหรือที่รู้จักกันในชื่อวันอาชูรอแต่ก่อนที่แสงแรกจะจับขอบฟ้าในคืนสุดท้ายก่อนการรบท่านฮูเซนได้ทำในสิ่งที่โลกต้องจดจำท่านสั่งให้ดับไฟในกระโจมลงจนมืดสนิทแล้วกล่าวกับผู้ติดตามทุกคนด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยวว่าใครจะไปก็จงอาศัยความมืดนี้เดินทางกลับไปเถิดเพราะพวกเขาต้องการเพียงชีวิตของข้าคนเดียวเท่านั้นท่านเปิดโอกาสให้ทุกคนเลือกชีวิตที่รอดพ้นแต่ในความมืดมิดนั้นกลับไม่มีใครยอมก้าวเท้าเดินจากไปแม้แต่คนเดียวทุกคนเลือกที่จะอยู่และตายเคียงข้างท่านและนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนเรื่องความภักดีที่หาจากที่ใดไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้เมื่อแสงอรุณอาบท่าพื้นทรายการสู้รบที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังก็เริ่มต้นขึ้นเลือดล้างเลือดหลั่งฉโลมพื้นแผ่นดินทีละคนทีละคนพี่น้องบุตรชายมิตรสหายและเหล่านักรบผู้ภักดีของฮูเซนต่างล้มลงกลางทะเลทรายกัดบาลาอย่างกล้าหาญจนกระทั่งในที่สุดท่ามกลางซากศพและฝุ่นควันท่านฮูเซนเหลือเพียงลำพังท่านถูกรุมล้อมด้วยห่างกระสุนธนูและคมดาบนับไม่ถ้วนจากศัตรูที่ไร้ความปราณีนาทีสุดท้ายมาถึงในวินาทีที่ร่างกายของท่านอาบไปด้วยเลือดและเต็มไปด้วยบาดแผลชะกันท่านฮูเซนกลับทำในสิ่งที่สั่นคลอนหัวใจของผู้ที่พบเห็นท่านก้มลงสุญูดหรือกราบต่อพระเจ้าท่ามกลางสนามรบที่นองเลือดเป็นภาพที่ขัดแย้งที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์เคยบันทึกไว้เพราะในขณะที่ศัตรูคิดว่าพวกเขาชนะด้วยการตัดศีรษะของท่านออกไปแต่นั่นคือวินาทีที่โลกได้รับรู้ว่าแม้ร่างกายจะถูกทำลายด้วยความตายแต่จิตวิญญาณของท่านกลับมีชัยเหนืออำนาจทั้งปวงร่างของท่านอาจจะจมลงสู่พื้นดินแต่มรดกและเกียรติยศของท่านกลับถูกยกย่องให้สูงส่งขึ้นถึงชั้นฟ้า
เป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยเลือดแต่เป็นอมตะไปตลอดกาลหากเรามองด้วยสายตาของนักยุทธศาสตร์ในทางทหารและทางกายภาพยาซีกคือผู้ชนะในสมรภูมิวันนั้นแต่ในทางจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์โลกฮูเซนคือผู้ชนะนิรันดร์เลือดของกัปปลาที่หลั่งฉโลมผืนทรายไม่ได้แห้งเหือดไปตามกาลเวลาแต่มันได้กลายเป็นเชื้อไฟที่จุดระเบิดการต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมไปทั่วทุกมุมโลกกัปปลาในประเทศอิรักวันนี้จึงไม่ใช่แค่สถานที่แห่งความเศร้าโศกเสียใจเพียงอย่างเดียวแต่มันได้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความกล้าหาญที่ประกาศก้องแก่คนทุกยุคสมัยว่าการตายอย่างมีเกียรติย่อมดีกว่าการมีชีวิตอยู่ที่ต้องอยู่อย่างทาสของความอธรรมแม้แต่มหาบุรุษอย่างมหาตมะคานธียังเคยกล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากฮูเซนว่าจะทำอย่างไรให้ได้รับชัยชนะในขณะที่ถูกข่มเหงเรื่องราวของกัปปลาจึงก้าวข้ามขอบเขตของนิกายหรือเรื่องของศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่มันคือเรื่องของมนุษยชาติที่จะไม่ยอมสิโรราบต่อความช่อฉนและพร้อมจะยืนหยัดเพื่อความถูกต้องแม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามความตายที่ทรงเกียรติของท่านฮูเซนในวันนั้นทิ้งมรดกที่ประเมินค่าไม่ได้ไว้ให้กับพวกเราแต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเพราะภายใต้โศกนาฏกรรมนองเลือดนี้ยังมีความลับบางอย่างที่ถูกส่งต่อผ่านสายเลือดและผู้รอดชีวิตความลับที่จะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกอิสลามในเวลาต่อมาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงบทสรุปสุดท้ายและการเดินทางของกลุ่มคนที่เหลือรอดซึ่งจะนำไปสู่จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรแล้วคุณล่ะครับได้ยินเสียงเรียกแห่งความถูกต้องจากกัตบลาในใจคุณหรือเปล่าลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันดูนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Just Law ไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรหัสลับบทสรุปสุดท้ายในตอนหน้าขอบคุณที่ร่วมเดินทางเจาะลึกไปกับเราในวันนี้แล้วพบกันใหม่ครับ